บอกแล้วไม่เชื่อครับเชือกย้อยมันติดไม้เหรอยังไงเจ้ยเห็นรองเท้าสโมไหมไม่เห็นไหมอ้วนตายคนละตัวได้แม่สู้ไม่สู้ล้าแล้วคนสิขาดแล้วเสียโจ้เสียจิขาดแล้วเจโจ้นอนอยู่กับตีเลย